สวัสดีค่ะใน EP นี้เรามาต่อกันในส่วนของการถักดอกเล็กมาใส่ตรงช่องตรงนี้กันนะคะเริ่มต้นด้วยการพันไหมตรงปลายด้ามของเข็มถักโครเชต์แบบนี้จำนวน10 รอบนะคะพันเหมือนการถักดอกใหญ่แต่จำนวนรอบจะน้อยกว่าการถักดอกใหญ่นะคะเมื่อพันจนครบรอบตามจำนวนที่เราต้องการแล้วก็ปลดออกจากปลายเข็มถักโครเชต์นะคะสอดเข็มเข้าไปตรงกลางแบบนี้นะคะแล้วก็ควักออกไหมออกมาล็อกงานไว้โดยการถักโซ่1นะคะแล้วถัก X ลงในช่องวงกลมตรงกลางนี้จำนวน12หลักนะคะหลักที่4 5 6 7 8 9 10 11 12เมื่อครบ12หลักแทงเข็มแล้วปิดแถวนี้เลยนะคะแทงเข็มแล้วก็ควักไหมดึงไหมผ่านออกมาต่อไปถักโซ่5นะคะ1 2 3 4 5นับหลักข้ามไป1หลักถัก X ลงหลักถัดไปถักโซ่5ข้ามไป1หลักถัก X ลงหลักถัดไปถักแบบนี้ไปจนจบแถวจะได้ห่วงโซ่ทั้งหมด6ห่วงโซ่นะคะถักมาถึงห่วงโซ่สุดท้ายห่วงโซ่ที่6ถักโซ่5ปิดแถวงานโดยการแทงเข็มแล้วก็ควักไหมดึงไหมผ่านห่วงโซ่ที่ได้ทั้งหมดจะมี6ห่วงโซ่นะคะขึ้นงานแถวต่อไปด้วยการถักโซ่2 1 2หลักที่1ถักพันหัวเข็ม1ครั้งจำนวน1หลักหลักที่2ถักพันหัวเข็ม2ครั้งจำนวน1หลักหลักที่3ถักพันหัวเข็ม3ครั้ง1หลักหลักที่4ถักพันหัวเข็ม3ครั้งอีก1หลักหลักที่4นี้จะเป็นหลักกึ่งกลางของกลีบดอกนะคะต่อไปเราจะถักโซ่3 1 2 3ถักครบ3โซ่แล้วเราจะนำไปเชื่อมต่อกับดอกใหญ่นะคะจุดที่เราจะถักเชื่อมต่อจะเป็นจุดนี้นะคะมีทั้งหมด6มุมเราจะเริ่มเชื่อมต่อจากมุมไหนก่อนก็ได้โดยการหยิบชิ้นงานที่เราจะเชื่อมต่อขึ้นมาแบบนี้นะคะพลิกชิ้นงานด้านล่างขึ้นมาค่ะแทงเข็มแล้วควักไหมดึงไหมผ่านออกมาแล้วถักโซ่3กลับมาชิ้นงานที่เป็นดอกเล็กแทงเข็มลงตรงจุดนี้ควักไหมแล้วดึงไหมผ่านออกมาจะได้งานเป็นลักษณะแบบนี้นะคะหลักต่อไปหลักที่5ถักพันหัวเข็ม3ครั้ง1หลักนะคะหลักที่6ถักพันหัวเข็ม2ครั้งจำนวน1หลักหลักที่7ถักพันหัวเข็ม1ครั้งจำนวน1หลักนะคะพอได้ครบ7หลักถักโซ่2ค่ะ1 2ถักควักธรรมดาลงตรงจุดนี้เลยนะคะกลีบดอกต่อไปขึ้นงานด้วยการถักโซ่2หลักแรกของกลีบดอกที่2ถักพันหัวเข็ม1ครั้งจำนวน1หลักหลักที่2ถักพันหัวเข็ม2ครั้งจำนวน1หลักหลักที่3และหลักที่4ถักพันหัวเข็ม3ครั้งจำนวน2หลักนะคะให้ถักเหมือนกลีบดอกแรกเลยนะคะพอถึงหลักที่4เราจะถักโซ่3แล้วนำไปเชื่อมต่อกับมุมของดอกใหญ่มุมที่2นะคะหลักที่4แล้วถักโซ่3นำไปเชื่อมต่อกับมุมที่2ของดอกใหญ่นะคะค่อยๆวางดูแนวการต่อนะคะมุมที่2จะเป็นมุมนี้นะคะหยิบชิ้นงานขึ้นมาแบบนี้แล้วแทงเข็มลงไปตรงจุดนี้นะคะควักไหมแล้วดึงไหมผ่านออกมาเลยค่ะถักโซ่3
กลับมายังดอกเล็กแทงเข็มแล้วควักไหมดึงไหมผ่านออกมาแล้วถักหลักที่5เลยนะคะพันหัวเข็ม3ครั้งจำนวน1หลักเราจะถักแบบนี้ไปจนครบ6กลีบดอกจุดที่เชื่อมต่อก็จะเป็น6มุมนะคะพอถักมาถึงกลีบดอกสุดท้ายแล้วโซ่2แทงเข็มแล้วควักไหมดึงไหมผ่านปิดชิ้นงานเลยนะคะล็อกงานด้วยโซ่1ตัดปลายไหมนะคะแล้วก็เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยเลยค่ะงานที่ได้ก็จะออกมามีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะการต่อดอกของเสื้อตัวนี้เราจะเริ่มต่อดอกจากช่วงลำตัวก่อนนะคะโดยรอบลำตัวของเสื้อตัวนี้จะใช้ดอกทั้งหมดจำนวน10ดอกเชื่อมต่อกันเป็นวงกลมก่อนการต่อดอกรอบลำตัวเราจะถักเป็นแถวแบบนี้นะคะแถวที่1กับแถวที่2จะสลับจับวางกันแบบนี้นะคะ2แถวด้านล่างนี้คือเป็นช่วงของลำตัวนะคะและตรงจุดนี้จะเป็นช่วงของใต้วงแขนจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะตรงดอกเล็กใต้วงแขนเดี๋ยวจะมาสาธิตวิธีการต่อดอกให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะตรงมาร์กเกอร์สีแดงเป็นจุดกึ่งกลางของลำตัวต่อดอกขึ้นไปอีก2แถวก็จะเป็นช่วงของคอเสื้อนะคะคอเสื้อก็จะมีลักษณะโค้งไปแบบนี้ดอกนี้เป็นดอกตรงหัวไหล่และตรงจุดนี้จะเป็นดอกตรงหัวไหล่อีกข้างหนึ่งซึ่งเราจะสาธิตให้ดูภายหลังนะคะแขนเสื้อจะต่อไล่ระดับลงแบบนี้นะคะตรงนี้เป็นดอกพับครึ่งอันนี้ดอกเต็มสลับกันไปแบบนี้นะคะรอบแขนเสื้อเราจะใช้จำนวนดอกทั้งหมด4ดอกนะคะเราจะถักดอกใหญ่ให้เสร็จเป็นรูปตัวเสื้อก่อนนะคะแล้วค่อยมาถักดอกเล็กใส่ทีหลังต่อไปจะเป็นการสาธิตวิธีการต่อดอกตรงช่วงแขนและลำคอให้ดูนะคะการต่อดอกตรงช่วงหัวไหล่เราจะเชื่อมต่อกันตรงจุดนี้กลีบเดียวเท่านั้นนะคะดอกที่ติดมาร์กเกอร์สีเขียวนี้เป็นดอกกึ่งกลางคอเสื้อนะคะตรงจุดนี้จะเป็นดอกที่เราจะเชื่อมต่อตรงหัวไหล่อีกข้างหนึ่งนะคะนับจากดอกกึ่งกลางไปดอกที่2นะคะที่เราจะเชื่อมต่อตรงหัวไหล่ข้างหนึ่งเราจะเชื่อมต่อตรงกลีบนี้เป็นกลีบแรกกลีบนี้เป็นกลีบที่2นะคะนี่คือลักษณะของดอกที่เราทำการเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอีกฝั่งหนึ่งเราก็จะวางดอกตรงนี้นะคะเชื่อมต่อ3จุดจุดที่1จุดที่2จุดที่3จะนำมาเชื่อมต่อกับอีกดอกหนึ่งของฝั่งนี้นะคะตรงกลีบนี้นะคะที่จะเชื่อมต่อกลีบนี้ไม่ต้องทำการเชื่อมต่อนะคะเชื่อมต่อแค่กลีบนี้จุดเดียวค่ะเมื่อเราถักเชื่อมต่อดอกของฝั่งนู้นเรียบร้อยแล้วเราจะเหลือไว้1กลีบเพื่อเชื่อมต่อกับดอกของอีกฝั่งหนึ่งนะคะตรงกลีบนี้กลีบสุดท้ายเราก็ถักเชื่อมต่อตรงจุดนี้เลยค่ะและนี่ก็คืองานที่เราเชื่อมต่อกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะดอกต่อไปตรงช่วงหัวไหล่หรือตรงช่วงแขนเราจะมีการต่อเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเป็นการพับครึ่งดอกค่ะฝั่งนี้จะเชื่อมต่อ2จุดนี้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น2จุดตรงข้ามกันนะคะเป็นดอกพับครึ่งแบบนี้นะคะนี่คือลักษณะของงานที่เราถักเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะคะจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะดอกต่อไปเราจะถักเชื่อมต่อตรงดอกนี้เป็นดอกเต็มดอกนะคะฝั่งนี้เราจะเชื่อมต่อ3จุดแล้วจุดที่4จะเชื่อมต่อกับอีกดอกหนึ่งของฝั่งนู้นนะคะและนี่ก็คือตัวงานที่ถักเชื่อมต่อกันเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งฝั่งนี้และดอกของอีกฝั่งหนึ่งนะคะตรงดอกที่มาร์กสีเขียวไว้นี้เป็นดอกที่อยู่ใต้วงแขนซึ่งเป็นส่วนของลำตัวนะคะ
การต่อแขนจะต่อไล่ระดับเฉียงลงมาแบบนี้นะคะแถวต่อไปตรงจุดนี้จะเป็นดอกเต็มดอกนะคะแล้วด้านล่างตรงใต้วงแขนดอกนี้จะเป็นดอกพับครึ่งนะคะและการวางดอกจะวางเฉียงลงมาแบบนี้นะคะการต่อดอกตรงช่วงแขนจะมีการวางผังดอกที่เป็นดอกเต็มดอกแล้วก็ดอกพับครึ่งสลับกันแบบนี้นะคะและดอกของแขนที่อยู่ใต้วงแขนจะมีลักษณะการต่อที่เป็นดอกพับครึ่งแบบนี้นะคะรอบแขนเราจะใช้จำนวนดอกทั้งหมด4ดอกนะคะส่วนความยาวของแขนนั้นสามารถต่อออกได้ตามความต้องการของผู้สวมใส่เลยนะคะว่าต้องการยาวหรือสั้นแค่ไหนนะคะมาดูวิธีการต่อดอกเล็กตรงจุดที่อยู่ใต้วงแขนนี้นะคะขึ้นงานดอกเล็กโดยปกติเลยนะคะจนถึงหลักที่4แล้วถักโซ่3จุดแรกเราจะเชื่อมต่อตรงจุดนี้ก่อนเลยนะคะตรงแขนนะคะเป็นดอกที่อยู่ใต้วงแขนค่ะถักเชื่อมต่อตามที่ได้สาธิตให้ดูไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะดอกเล็กที่อยู่ใต้วงแขนนี้เราจะถัก2ดอกประกบกันเป็นดอกของชิ้นหน้ากับดอกชิ้นหลังนะคะเมื่อถักดอกเล็กชิ้นแรกเสร็จแล้วเราพลิกชิ้นงานไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะเพื่อที่จะถักดอกเล็กชิ้นที่2ถักดอกเล็กเหมือนชิ้นแรกเลยนะคะแต่จุดสุดท้ายเราจะนำไปเชื่อมต่อกันตรงมุมสุดท้ายนะคะจะเริ่มเชื่อมต่อจุดแรกตรงจุดนี้นะคะแทงเข็มลงตรงจุดเดิมจุดนี้เลยนะคะควักไหมแล้วดึงไหมผ่านออกมาถักเชื่อมต่อวนไปจนจะจบแถวและจุดสุดท้ายก่อนที่เราจะปิดชิ้นงานเราจะนำไปเชื่อมต่อกับดอกเล็กดอกแรกนะคะพอถักมาจนจะจบงานแล้วลักษณะงานของเราจะได้เป็นแบบนี้มันจะมีช่องว่างตรงนี้เพราะฉะนั้นเราจะทำการเชื่อมต่อดอกเล็กดอกที่2กับดอกแรกเข้าด้วยกันนะคะเพื่อปิดช่องว่างตรงนี้โดยการแทงเข็มดอกที่2เชื่อมต่อกับดอกเล็กดอกแรกตรงจุดนี้นะคะตรงมุมนี้เลยค่ะแทงเข็มแล้วก็ควักไหมดึงไหมผ่านแล้วก็กลับมาดอกที่2แทงเข็มควักไหมดึงไหมผ่านล็อกงานด้วยโซ่1แล้วตัดไหมได้เลยนะคะแล้วก็เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยพอเราถักเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วลักษณะงานที่ได้ก็จะออกมามีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะช่องว่างเราก็จะหายไปดอกเล็กใต้วงแขนของเราก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะขั้นตอนต่อไปเรามาดูวิธีการถักเก็บคอเสื้อด้วยการถักดอกเล็กปิดช่องว่างตรงนี้นะคะการถักดอกเล็กด้านหน้าคอเสื้อกับด้านหลังคอเสื้อจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะเพื่อที่จะให้ด้านหลังนั้นมีความสูงกว่าด้านหน้าค่ะดอกเล็กตั้งแต่หัวไหล่ไปถึงด้านหน้าคอเสื้อเราจะไปถักกลีบที่6เราจะถักลักษณะเป็นแบบนี้นะคะส่วนดอกเล็กของคอเสื้อด้านหลังเราจะถักกลีบที่6ขึ้นมาแบบนี้นะคะเพื่อที่จะให้ด้านหลังนั้นสูงกว่าด้านหน้าค่ะจะสาธิตการถักดอกเล็กกลีบสุดท้ายของคอเสื้อด้านหลังให้ดูนะคะพอเราถักมาถึงหลักที่4แบบนี้นะคะเราจะถักโซ่ขึ้นไป6โซ่เลยนะคะ1 2 3 4 5 6แล้วแทงเข็มตรงจุดนี้ควักไหมดึงไหมผ่านมาแล้วเราก็ถักหลักที่5โดยการพันหัวเข็ม3ครั้ง1หลักนะคะหลักที่6ก็จะพันหัวเข็ม2ครั้ง1หลักหลักที่7พันหัวเข็ม1ครั้งแล้วก็ถักโซ่2ปิดชิ้นงานเลยนะคะงานที่ได้ก็จะออกมามีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะส่วนดอกเล็กของคอเสื้อด้านหน้าเราจะถักควักธรรมดาลงไปตรง
ห่วงโซ่ตรงนี้แทนกลีบดอกนะคะมันจะทำให้ระดับของคอเสื้อด้านหลังสูงกว่าด้านหน้าเล็กน้อยนะคะเดี๋ยวจะสาธิตวิธีการถักดอกเล็กของด้านหน้าคอเสื้อให้ดูนะคะจุดแรกที่เราจะเชื่อมต่อจะเป็นจุดนี้นะคะแทงเข็มแล้วก็ควักไหมดึงไหมผ่านออกมาเลยเราก็ถักเชื่อมต่อกันไปตามปกติจนถึงกลีบดอกสุดท้ายนะคะพอเราถักมาถึงกลีบดอกสุดท้ายแล้วตรงห่วงโซ่สุดท้ายกลีบสุดท้ายเราจะถักควักธรรมดาลงไปตรงห่วงโซ่ตรงนี้จำนวน4หลักนะคะหลักที่2หลักที่3หลักที่4แล้วเราก็ปิดชิ้นงานเลยนะคะแทงเข็มแล้วก็ควักไหมดึงไหมผ่านล็อกงานด้วยโซ่1ตัดปลายไหมแล้วก็เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยเลยค่ะขั้นตอนต่อไปเรามาดูวิธีการเก็บคอเสื้อนะคะเราจะเริ่มถักเก็บคอเสื้อด้านหน้าก่อนนะคะจุดแรกที่เราจะเริ่มถักเราจะขึ้นงานตรงหัวไหล่นะคะแถวแรกที่เราจะถักเราจะเริ่มต้นด้วยการถักโซ่ให้เป็นแนวเส้นตรงก่อนนะคะเริ่มงานด้วยการถักโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5แล้วควักธรรมดาลงตรงจุดนี้นะคะแล้วถักโซ่5อีกครั้งถักควักธรรมดาลงตรงจุดนี้นะคะซึ่งเป็นกึ่งกลางของดอกเล็กค่ะแล้วถักโซ่5อีกครั้งหนึ่งควักธรรมดาลงตรงกลีบดอกตรงนี้เลยนะคะแล้วถักโซ่5 1 2 3 4 5ถักควักธรรมดาลงตรงปลายกลีบตรงจุดนี้นะคะถักโซ่5อีกครั้งตรงนี้ระดับของคอเสื้อไม่เสมอกันเราจะปรับระดับโดยการถักพันหัวเข็ม1ครั้งลงจุดนี้จำนวน2หลักนะคะและรวบเป็น1หลักแล้วถักโซ่5อีกครั้งหนึ่ง1 2 3 4 5แล้วถักพันหัวเข็ม3ครั้งจำนวน3หลักนะคะพันหัวเข็ม3ครั้งหลักที่1พันหัวเข็ม3ครั้งหลักที่2ลงตรงกลางตรงนี้นะคะพันหัวเข็ม3ครั้งหลักที่3ลงตรงจุดนี้นะคะพอถักได้ครบ3หลักแล้วรวบเป็น1หลักแบบนี้นะคะต่อไปถักโซ่5ค่ะแล้วถักพันหัวเข็ม1ครั้งจำนวน2หลักลงตรงจุดนี้นะคะหลักที่1หลักที่2แล้วรวบเป็น1ค่ะต่อไปถักโซ่5ค่ะแล้วถักควักธรรมดาลงตรงปลายกลีบดอกตรงนี้นะคะการเดินโซ่ของคอด้านหน้าเราจะถักโซ่5นะคะตรงช่วงดอกเล็กแบบนี้เราจะได้ช่วงโซ่ทั้งหมด4ช่วงโซ่นะคะถักโซ่5แล้วถักควักธรรมดาลงตามจุดที่ได้สาธิตให้ดูในวิดีโอนี้เลยนะคะจะได้ระยะที่พอดีค่ะงานตรงคอเสื้อที่ได้ก็จะออกมามีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะถักวนไปจนถึงช่วงคอเสื้อด้านหลังนะคะถ้าถักไปจนถึงจุดของกลีบดอกที่มีความสูงต่ำไม่เสมอกันก็ให้ถักปรับระดับโดยการถักพันหัวเข็ม1ครั้งและถักพันหัวเข็ม3ครั้งเพื่อปรับระดับของคอเสื้อให้เสมอกันนะคะพอถักมาถึงคอเสื้อด้านหลังเราจะมีการปรับระดับให้คอเสื้อนั้นสูงขึ้นเสมอกลีบดอกตรงนี้นะคะโดยการถักพันหัวเข็ม3ครั้ง
เป็นหลักสูงขึ้นมาเสมอปลายกลีบตรงนี้นะคะถักโซ่5 1 2 3 4 5ต่อไปเราจะถักพันหัวเข็ม3ครั้งจำนวน3หลักแล้วรวบเป็น1นะคะ1หลักถักพันหัวเข็ม3ครั้งหลักที่2ถักพันหัวเข็ม3ครั้งหลักที่3พอได้ครบ3หลักแล้วถักรวบเป็น1แบบนี้นะคะตรงมุมนี้เป็นมุมโค้งของคอเสื้อเราจะถักโซ่3นะคะ1 2 3แล้วถักพันหัวเข็ม3ครั้งจำนวน3หลักลงคนละจุดนะคะจุดแรกลงตรงนี้นะคะพันหัวเข็ม3ครั้งหลักที่2ลงหลักตรงนี้นะคะ3หลักลงคนละจุดพอได้ครบ3หลักแล้วถักรวบเป็น1กลีบ1หลักแบบนี้นะคะถักโซ่3ถักควักธรรมดาลงตรงปลายกลีบตรงนี้นะคะแล้วก็ถักโซ่3อีกครั้งหนึ่งต่อไปถักพันหัวเข็ม3ครั้ง3หลักนะคะลงคนละจุดค่ะ3หลักครบ3หลักรวบเป็น1แล้วถักโซ่3ค่ะตรงจุดนี้ก็ถักพันหัวเข็ม3ครั้ง3หลักเหมือนเดิมนะคะหลักที่1หลักที่2หลักที่3แล้วรวบเป็น1หลักแบบนี้นะคะแล้วถักโซ่3อีกครั้งถักพันหัวเข็ม3ครั้ง3หลักลงตรงกลีบตรงนี้นะคะแล้วก็รวบเป็น1เหมือนเดิมแล้วถักโซ่3ถักควักธรรมดาลงตรงปลายกลีบตรงนี้นะคะต่อไปก็ถักโซ่3แล้วก็ถักพันหัวเข็ม3ครั้ง3หลักลงตรงกลีบตรงนี้นะคะเหมือนเดิมนะคะพอมาถึงจุดนี้จะเป็นช่วงของดอกกลีบใหญ่นะคะถักโซ่3ถักพันหัวเข็ม3ครั้ง3หลักลงตรงจุดนี้นะคะหลักที่1หลักที่2หลักที่3ได้ครบ3หลักแล้วรวบเป็น1มาดูลักษณะงานกันก่อนนะคะตรงช่วงคอด้านหลังของเราก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะตรงช่วงนี้จะถักโซ่5นะคะ1 2 3 4 5แล้วถักพันหัวเข็ม1ครั้งจำนวน2หลักนะคะตรงกลีบดอกใหญ่ตรงนี้หลักที่2แล้วรวบเป็น1นะคะต่อไปถักโซ่5ค่ะแล้วถักพันหัวเข็ม3ครั้ง3หลักลงตรงจุดนี้นะคะหลักที่1หลักที่2ลงตรงกลางตรงนี้เลยนะคะหลักที่3ลงฝั่งนี้นะคะได้ครบ3หลักแล้วรวบเป็น1แล้วถักโซ่5ค่ะถักพันหัวเข็ม1ครั้ง2หลักลงตรงจุดนี้นะคะต่อไปถักโซ่5แล้วถักพันหัวเข็ม3ครั้งจำนวน3หลักลงจุดนี้นะคะคอเสื้อของฝั่งนี้จะเป็นลักษณะของดอกเล็กเราจะถักเก็บคอเสื้อโดยการถักพันหัวเข็ม3ครั้ง3หลักเหมือนที่ได้สาธิตก่อนหน้านี้ให้ดูแล้วนะคะจะถักเหมือนกันเลยให้ถักแบบที่ได้สาธิตให้ดูไปจนจบแถวของคอเสื้อแถวแรกเลยนะคะหลักการง่ายๆของการถักเก็บคอเสื้อก็คือจุดไหนที่มีความ
ลึกหรือว่าระดับสูงไม่เท่าจุดอื่นให้ถักพันหัวเข็ม3 ครั้งนะคะหรือจุดไหนที่มีความลึกไม่มากก็ให้ถักพันหัวเข็ม1 ครั้งก็พอจำนวนโซ่ที่ถักสามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะให้ดูความเป็นจริงว่าคอเสื้อของเรานั้นหย่อนหรือตึงเกินไปสามารถปรับให้พอเหมาะกับคอเสื้อได้ค่ะมาดูคอเสื้อด้านหลังที่เราถักแถวแรกเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะตรงช่วงของดอกใหญ่ตรงนี้เราจะถักโซ่5ส่วนช่วงดอกเล็กตรงนี้เราจะถักแค่โซ่3 โซ่นะคะการถักเก็บคอเสื้อแถวที่2เราจะถักควักธรรมดาช่วงที่เป็นโซ่5เราจะถักควักธรรมดาแค่3 หลักนะคะหลักที่1 2 3หลักที่4เราจะลงตรงจุดนี้นะคะช่วงต่อไปเราก็ถักแค่3 หลัก2 3หลักที่4จะลงตรงหลักนี้นะคะงานของเราก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ส่วนตรงช่วงที่เป็นโซ่3เราจะถักควักธรรมดาแค่2 หลักนะคะหลักที่3เราจะลงตรงจุดนี้นะคะถักควักธรรมดาไปจนจบแถวที่2เลยนะคะพอถักจบแถวที่2ขึ้นงานแถวที่3ด้วยการถักโซ่3 1 2 3แล้วถักควักธรรมดาลงจุดเดิมหลักเดิมตรงนี้นะคะแล้วถักโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5นับไป5 หลักถักควักธรรมดาลงหลักที่5แล้วถักโซ่3ถักควักธรรมดาลงหลักเดิมแล้วถักโซ่5นับไป5 หลักถักควักธรรมดาลงหลักที่5นะคะแล้วถักโซ่3ถักสลับกันไปแบบนี้จนจบแถวที่3งานที่ได้ก็จะออกมามีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะปิดแถวที่3ด้วยการถักโซ่2 1 2พันหัวเข็ม2 ครั้งแทงเข็มลงตรงจุดนี้นะคะควักไหมปลดครั้งที่1 ครั้งที่2แล้วก็รวบห่วงถักโซ่3ถักควักธรรมดาลงจุดนี้นะคะแถวที่4เราจะถักโซ่5เหมือนเดิมนะคะแล้วถักควักธรรมดาตรงห่วงโซ่5ตรงนี้นะคะแล้วถักโซ่3แล้วถักควักธรรมดาลงจุดเดิมตรงนี้นะคะแล้วถักโซ่5แล้วถักควักธรรมดาลงห่วงโซ่ถัดไปถักโซ่3ควักธรรมดาลงจุดเดิมถักสลับกันไปจนจบแถวเลยนะคะงานแถวที่4ของเราก็จะได้ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะเมื่อถักมาจนจะจบแถวที่4ปิดงานแถวที่4ด้วยการถักโซ่2และพันหัวเข็ม2 ครั้งปลดครั้งที่1 ครั้งที่2แล้วก็รวบถักโซ่3ควักธรรมดาลงจุดเดิมตรงนี้นะคะแถวที่5เราจะถักเหมือนแถวที่4นะคะโซ่5ควักธรรมดาลงห่วงโซ่แล้วถักโซ่3ควักธรรมดาลงจุดเดิมสลับกันไปจนจบแถวที่5เลยนะคะแถวที่6ก็ถักเหมือนแถวที่5นะคะก็คือถักโซ่5แล้วก็โซ่3ลงจุดเดิมแถวที่3 4 5และ6จะถักจำนวนโซ่เท่ากันนะคะก็คือถักโซ่5 โซ่ค่ะเมื่อเราถักมาถึงแถวที่7เราจะลดจำนวนโซ่ลงนะคะเหลือถักโซ่แค่4 โซ่1 2 3 4แล้วถักควักธรรมดาลงห่วงโซ่ถักโซ่3ควักธรรมดาลงจุดเดิมแล้วถักโซ่4ถักควักธรรมดาลงห่วงโซ่ถัดไปถักโซ่3ถักควักธรรมดาลงจุดเดิมถักวนแบบนี้ไปจนจบแถวที่7เลยนะคะแ
แถวที่8ก็ถักเหมือนแถวที่7นะคะจำนวนโซ่4โซ่ค่ะถักวนไปจนจบแถวที่8เลยนะคะเมื่อถักมาจนจะจบแถวที่8เราจะปิดงานแถวที่8ด้วยการถักโซ่1พันหัวเข็ม1ครั้งแทงเข็มลงจุดเชื่อมต่อควักไหมปลดครั้งที่1ปลดครั้งที่2แล้วถักโซ่3ควักธรรมดาลงจุดเดิมแถวที่9เราจะลดจำนวนโซ่ลงเหลือ3โซ่นะคะ1 2 3ควักธรรมดาลงห่วงโซ่แล้วถักโซ่3ควักธรรมดาลงจุดเดิมถักโซ่3ถักควักธรรมดาลงห่วงโซ่ถัดไปแล้วถักโซ่3ควักธรรมดาลงจุดเดิมถักวนไปแบบนี้จนจบแถวที่9เลยนะคะเมื่อถักจบงานแถวที่9เราจะปิดงานด้วยการถักโซ่1พันหัวเข็ม1ครั้งแทงเข็มควักไหมปลด1ปลด2จุดเริ่มงานของเราจะไปอยู่ตรงกลางนะคะแถวที่10เราจะถักโซ่4โซ่ไม่มีโซ่3ขั้นนะคะ1 2 3 4ถักควักธรรมดาลงห่วงโซ่ตรงนี้นะคะแล้วถักโซ่4 1 2 3 4ถักควักธรรมดาลงห่วงโซ่ถัดไปถักวนไปจนจบแถวที่10เลยนะคะเมื่อถักมาจบแถวที่10เราจะปิดงานแถวที่10ด้วยการถักโซ่4แล้วแทงเข็มลงตรงจุดนี้ควักไหมดึงไหมผ่านออกมาเลยนะคะปิดแถวที่10แถวที่11เราจะถักเก็บลายริมคอเสื้อเลยนะคะด้วยการถักควักธรรมดาจำนวน5หลักตรงช่องโซ่ตรงนี้ถักจำนวน3หลักนะคะ1 2 3หลักที่4ลงตรงจุดนี้นะคะแล้วหลักที่5เราจะถักโซ่3แทงเข็มลงตรงจุดนี้นะคะถักเป็นหนามเตยนะคะแล้วถักควักธรรมดาไปอีก5หลัก2หลักที่3หลักที่4หลักที่5ถักโซ่3แทงเข็มแล้วควักไหมออกมาทำหนามเตยแล้วถักควักธรรมดาไปอีก5หลักถักวนไปแบบนี้จนจบแถวที่10ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการเก็บคอเสื้อตัวนี้นะคะงานที่ได้ก็จะออกมามีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะคอเสื้อของเราที่ได้ด้านหลังก็จะมีความสูงกว่าด้านหน้าเล็กน้อยนะคะขนาดของตัวเสื้อที่ได้รอบอกอยู่ที่40 ถึง 41 นิ้วความยาวของตัวเสื้อ20 นิ้วแขนเสื้อยาว18 นิ้วนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอขอบคุณทุกๆการติดตามเอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ